เพื่อนๆตอนนี้ผมมาอยู่ที่น้ำตกก็หลวงนะครับที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงอำเภอลีลำพูนนะครับตอนนี้ก็บ่าย3บ่าย4แล้วนะผมก็จะเดินลงไปเที่ยวเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าต้องเดินจากลานจอดรถตรงนี้นะครับเนี่ยต้องเดินเข้าไปประมาณ500เมตรนะเดี๋ยวเราก็จะเดินตามทางแบบนี้นะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะนั่นเพื่อนนะวันนี้วันอาทิตย์นักท่องเที่ยวก็ยังเข้ามาเที่ยวขนาดตอนเย็นแบบนี้นะครับใกล้จะเย็นแบบนี้นักท่องเที่ยวก็ยังมาเที่ยวกันอยู่เมื่อกี้ก็แล้วบางคนก็ทยอยกลับกันไปก็มีเนาะนี่ครับเป็นทางเดินโอ้โหแดดแดดแล้วเผานะครับไม่ร้อนเผาเลยเพื่อนนะนี่ครับก็เป็นทางเดินนะฮะทางเดินที่ไปน้ำตกก็เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันเมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กๆเล่นน้ำกันคิดการเดินฮะเด็กๆบางคนก็ตัวเปียกขึ้นไปข้างบนนะครับพวกที่เขากลับกันไปนะครับโอ้ตรงนั้นใช่ไหมโน้นใช่น้ำตกก้อนะพื้นน้ำเป็นสีฟ้านะเพื่อนเห็นไหมฮะเนี่ยฮะเราไปดูใกล้ๆนะครับเราก็จะมีกฎนะครับห้ามเก็บต้นไม้ดอกไม้นะใบไม้ผลไม้ทุกชนิดนะห้ามเก็บนะเพื่อนนะอย่าเล่นน้ำโดยลำพังอ๋อฮะอ๋อเป็นทางเดินลาดปูนอย่างดีเลยนะครับเนาะนับจำนวนเพื่อนหลังเล่นน้ำเสมอกันมีคนหายเนาะตรงบนนี้มันเป็นบ้านพักเราไม่ค่อยเจ้าที่นึกว่าเป็นรีสอร์ทไม่ใช่เนาะโฮมสเตย์โอ้โหบ้านพักหรือห้องน้ำมีที่ชูอยู่ข้างหน้าด้วยฮะแล้วมีอ่างน้ำอยู่ข้างหน้านะนี่เป็นห้องน้ำมากกว่านี่เนาะสุขานี่เนาะบรรยากาศก็แห้งแล้งเนาะเพื่อนเนาะนี่ครับต้นไผ่นี่ใบร่วงหมดเลยฮะนี่ตรงนี้จะเป็นก้อนหินนะแอมนะเป็นอ่างเลยนี่ไงป้ายเห็นว่าห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าน้ำตกนะครับน้ำตกก็หลวงแล้วก็น้ำตกตาดสะดอนะฮะแสดงว่านี่เป็นน้ำตกตาดสะดอนี่50 เมตรก็หลวงเข้าไปเห็น350 เมตร350 เมตรโอ้โหเฮ้ยอ๋อตรงนี้นะครับก็มีคนเดินเข้าไปกันอยู่นะครับนำหน้าเข้าไปโอ้เยอะเลยนับ10 คนเลยเพื่อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับที่ถ้าใครได้มาลำพูนนะอย่าพลาดเลยครับมาเที่ยวเลยครับที่ลีนะเป็นการสุดยอดมาก2ข้างทางนี้เป็นต้นไผ่หมดเลยเพื่อนอ๋อน้ำตกนี่ที่เขาเล่นน้ำกันนี่น้ำตกตาดสะดอเนาะแต่ก็หลวงนี่ต้องเข้าไปในอีกนะเพื่อนนะเมื่อกี้ตรงบริเวณลานจอดรถนะครับก็มีห้องน้ำมีร้านอาหารเป็นร้านขายของร้านลูกชิ้นทอดเลยร้านขนมประมาณนี้นะครับเขาขายก็วางจำหน่ายอยู่นะครับโอ้เราลืมไปอย่างหนึ่งลืมซื้อน้ำมาด้วยโอ้ค่าจริงต้องรีบไปถึงแล้วก็ถ่ายรูปก็ต้องรีบกลับเลยครับเพราะว่าลืมตุนเสบียงมาโอ้ที่เพื่อนเนี้ยเฮ้ยทำเป็นบันไดชั้นขึ้นไปนะครับเนี่ยโอ้ตอนนี้ก็เริ่มหายใจถี่กันแล้วเริ่มมีเสียงหอบปนมาแล้วเพื่อนนะเราเข้าไปไหนนี่นะครับคือ350 เมตรเนี่ยเป็น350 เมตรคือทางขึ้นดอยเนาะแต่ดีเป็นทางดีเป็นทางบันไดไงเปิดกับไม่เอี่ยวกันเรื่อยๆเพราะนี่พอคนทั้งหลังเราคนมาเนาะไปดูกันต่อ
ไปเดี๋ยวมันจะไปถึงไงเดี๋ยวใบไม้แห้งหมดเลยอะเหนื่อยนิดหน่อยไม่ไหม้กินไหม้หรอหมดเลยบางคนเปิดกระปิกกันแล้วเนาะบางคนเนี่ยกำลังเดินเข้ามาอยู่ครับนี่ใกล้ถึงแล้วเริ่มเกินใช่ตลอดแนวทางเดินแนวมานี่ก็จะเห็นมีก๊อกน้ำเนาะมีก๊อกน้ำอยู่กับมีสายยางครับอยู่ข้างทางตลอดเลยเพื่อนตลอดเป็นระยะเลยนะเอาละโอ้ตัวเป็นการออกกำลังกายในตัวนะอีก100 เมตรถึงแล้วไป100 เมตรมาละเนี่ยเพื่อนในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วเหนื่อยไหมนิดหน่อยเนาะเพราะอะไรทางมันกับบะไกลแล้วกับบะชันเกินไปนะครับนี่ครับก็มาถึงแล้วได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะเพื่อนตั้งซ่าแล้วน้ำตกก็หลวงนะครับคนมาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะเพื่อนนะตรงนี้ก็จะมีศาลามีต้นไม้ใหญ่นะให้พักร้อนกันนะครับโอ้ข้างล่างเพื่อนโอ้เป็นน้ำตกแบบนี้ครับสวยงามเลยเป็นน้ำตกหินปูนเหมือนน้ำตกเจสซีแล้วอ่ะคุณใจเนาะใช่เหรอกะเหมือนโตบัวตองนะนี่ครับน้ำตกก็หลวงนะในสุดเราก็มาถึงแล้วนะอ๋อเขาก็จะมีเสื้อชูชีพด้วยเนาะจะเล่นน้ำบนไฟอ๋อใส่เสื้อชูชีพห้ามกระโดดห้ามปีนป่ายห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะเนี่ยเราจะไปดูใกล้ๆกันนะโอ้เป็นแบบนี้เองเพื่อนเนี่ยดูบริการนักท่องเที่ยวนะครับจะเขามาเที่ยวกันก็จะไปเซลฟี่กันนี่แหละจริงๆบินโดรนได้อยู่นะถ้ามีดาวเทียมว่าไปเอาโดรนมาปะดูเนี่ยโอ้ยมาเล่นน้ำกันใส่ชูชีพลงเล่นน้ำกันเนาะเราไปเล่นยังไงไหมนี่ร้อนแบบนี้ฮะไปเล่นน้ำดีไหมมาค่ำไปหน่อยโอ้แต่น้ำใสเนาะเอาละเดี๋ยวผมจะเดินลงไปข้างล่างเนาะเก็บบรรยากาศข้างล่างนี่นะครับเขาก็จะมาเที่ยวกันเดี๋ยวถ่ายรูปกันมาขอถ่ายรูปก่อนนะถ่ายป้ายกันถ่ายป้ายเดียวป้ายเหมือนกันเนาะเห็นด้วย
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับที่น้ำตกก้อนะครับที่ลำพูนนะครับเมื่อกี้ผมก็เดินลงไปข้างล่างนะครับข้างล่างนั้นจะมีป้ายนั่นนะอันตรายห้ามลงไปให้มันคือเขาให้ไปถึงตรงนี้เนาะเนี่ยจะเป็นน้ำตกเป็นก้อนหินต่างๆนะข้างบนนั่นก็จะมีมันมีน้ำตกอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมเล็กๆข้างบนนะเนาะแต่ตรงนี้ตรงนี้สวยนะเนาะตรงข้างล่างเลยครับที่คนเข้ามาถ่ายรูปกันตรงน้ำนี่เป็นสีฟ้าเลยเนาะอันนี้ข้างล่างนี่เขาให้เล่นไหมนี่เล่นได้ไหมอ๋อเมื่อกี้เห็นมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมที่ชูชีพสีเขียวนะอ๋อเนี่ยนี่คือน้ำตกก้อนะครับที่ลีนะผู้คนก็มาเที่ยวกันมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นี่คนน่าจะเยอะเนาะมาเที่ยวกันเยอะคนต่างจังหวัดอะไรด้วยที่เขามาเที่ยวกันหรือว่าบางคนที่เขากลับบ้านกันนะฮะนี่เนี่ยลงอุ้ยสายเยอะเลยนี่มันกินอย่างนะครับให้เข้ากันอ๋อนี่ครับเจ้าหน้าที่เขาเอาข้าวเหนียวโยนให้มันนะน้ำตกนี้ลึกประมาณกี่เมตรอะค่ะ8 เมตรตรงที่ลงหลุมก็ต้องลึกแล้วมาเป็นตุงแล้วเป็นตุงแล้วนะป่านี่น่าอีตลอดเลยอะค่ะตุงเข้าเลี้ยวแล้วนะยังเยอะเลยเวลาเข้ามาตรงไหนมันก็พุ่งไปตรงนั้นเนาะนะครับเวลาก้อนข้าวมันตกไปตรงไหนนะมันก็จะมาเนี่ยนะปลากินข้าวเหนียวนะอันนี้มันเป็นปลาอะไรพี่เนี่ยครับปลาจาดอ๋อปลาจาดอ๋อครับอันนี้เขาเอามาปล่อยหรือว่ามันแช่เองครับโอ้อ๋อครับอ๋อตัวใหญ่สุดก็ประมาณนี้นะครับอ๋อตรงน้ำตกข้างล่างใช่ไหมครับอ๋อครับโอ้เราจะไปแวะดูกันปลาพวงก็จะตัวใหญ่ๆนะนั่นแหละสีดำๆนั่นนะปลาพวงนี่มันเป็นปลาน้ำตกเลยไหมล่ะอ๋อผมเหมือนเปิ่นเคยเห็นในรูปก็ที่เป็นตีหน้าท่องเที่ยวลงไปแล้วป่าพวงมาล้อมเอาตรงนี้ครับอ๋อจันทบุรีเนาะอ๋อครับที่นี่อ๋อกว่าคนครับอ๋อครับป่านี่เวลานักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนี่มันก็จะมีคนนะครับหรือว่าว่ายเข้ามาไม่เลยว่ายอ๋อมันกู้นะครับอ๋อมันกู้คนนะครับจะมาดูอ๋อเกือบฝรั่งจะเล่นจะดูว่าผมอ๋อครับเอ้ยเราตีนจุ่มแล้วสปาเท้าอ่ะลองเลยที่หมู่กันเลยอ๋อป่ามันจอดนะครับหมอกลุ่มพลังข้างบนก็เป็นน้ำตกแห่งชั้นนะครับพี่อ๋อแห่งสองเลยครับใช่แต่ปัจจุบันขึ้นไปได้ครับครับนะครับถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นี่คนเห็นนักเนาะนี่นะครับโอ้เพราะว่าช่วงสงกรานต์ก็อ๋อครับแล้วก็นี่ก็ช่วงที่นี่เปิดทั้งปีครับหรือว่าหน้าฝนนี้ครับปิดหน้าฝนครับ
ที่เราเรียกนะเนี่ยคือมากเป็นต้นไม้ อ๋อครับ บางคน ครับขออนุญาตถ่าย เป็นกรุงเทพ อ๋อ กรุงเทพเขานะเที่ยวที่ตลาดต้ม อ๋อ นาทุ่งกิน ขบาน แกงก้อแล้วก็น้ำตกก้อ อ๋อครับอ๋อครับขบานห้วยต้มนี่ผมมีทางรถขึ้นนะครับ เดินอย่างเดียว เดินนิดเดียว อ๋อตะกี้เหมือนผมผ่านมาอยู่อะ ตลาดต้มส่วนมากครับจะเป็นที่เรามาคุย อ๋อ น้อยแต่ที่ ครับ วัดพระธาตุไปผาหนาม อ๋อ วัดผาหนาม ที่ตะกี้ผมผ่านถ้าจำไม่ได้ที่มีวัดที่มีโรงเรียนอยู่ข้างหลังครับนั่นฐานหนามก็ที่อยู่ฝั่งตะวันตกนะครับที่ไหนอ๋อครับเนี่ยสงกรานต์หน้าร้อนนะครับลองเพื่อนๆลองมาเที่ยวดูเนาะน้ำตกก้อนะครับสวยงามนะครับปลาตรงนี้เขาว่าเจ้าที่เขาบอกว่ามันเหมือนกับสปาปลาเลยเนาะปลาเยอะมากเพื่อนนี้ฮะเอาติดจุ่มไปแล้วมาทอดเอาเกี่ยวหัวปุ่งลงไปอะ เร็วอ่ะ ทอดเกลือแล้วตีนจุ่มลงแล้ว มันจี๊ดสะดุ้งแต่กี้จี๊ดมือกำสะดุ้งเลยอ่ะ นะโอ้โหนี่ครับกินข้าวกินข้าวนะ ป้าที่จะโตขึ้นตัว สำหรับที่น้ำตกก็ที่ลีนะครับเนาะถ้านักท่องเที่ยวท่านไหนอยากจะมานอนกลางเต็นท์ก็มีบริการให้ใช่ไหมพี่หรือว่าเอามาเองครับเต็นท์ ถ้าเต็นท์ถ้าเอาขึ้นมาเองก็เสียค่าบริการคนละ30 บาทต่อคนต่อคืนครับ อ๋อครับ ถ้าเป็นบ้านพักก็จะมี อ๋อ หลังที่น้ำตกข้อ อ๋อครับ 8เป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำ คือละ1,800นี่พี่ ครับ อ๋อเป็นแบบโฮมสเตย์ไหมครับ ไม่ใช่ เป็นบ้านพักเฉยๆอาหารนี่ก็ต้องเตรียมมาเองเนาะ แล้วก็ปั่น ติดต่อที่ไหนอะคะถ้าปลามัน มาติดต่อที่น้ำตกนี่ได้เลยครับ อ๋อพี่แล้วอย่างกลางคืนนี่มีไฟฟ้าไหมครับ ไม่มีครับ ไม่มีเลยมืดหมดเลย ปั่นไฟ โอ้โห ปั่นไฟให้4 ทุ่มครึ่ง อ๋อครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้บรรยากาศสงบๆเนาะ ครับ ก็มาเที่ยวกันดูกลาง ก็ คืน จะมีที่ ครั แก่ บ งก็เป็นเรือนแพครับ อ๋อ เรือน แก่ง แพ ก็ แพอุทยานก็มีครับ ไก่จากที่นี่กิโลค่ะ ที่เลยลงไปปุ่นนะครับพี่ ครับ อ๋อ จากที่เทศบาลตำบลก็ตรงไปสู่หมู่บ้านเลี้ยวขวาไป8 กิโลครับ อ๋อสี่แยกแกวมาตะกี้นะครับเนาะอ๋อครับแล้วก็กลางคืนนี่ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่อุ่นใจเนาะถ้าใครมาพักนะครับ แต่ถ้าเอาเต็นท์มาเองก็นอนได้เลยครับ นอน ที่เจ้า อ๋อที่แพนั่นนะครับที่แพนั้นมีเสียค่ากางเต็นท์ไหมพี่ เหมือนกัน เหมือนกัน30 บาท แต่ถ้าเต็นท์อุทยาน270 อ๋อหมายถึงมีเต็นท์ให้เช่าใช่ไหมอ๋อ อุทยาน ครับ ได้3 คนครบชุดครับ อ๋อถือว่าถูกเนาะเป็นที่อื่นนี่ค่ากางเต็นท์นี่ก็เป็น100เลยนะเนาะโอเคครับ แต่มีเจ้าหน้าที่เตรียมมือนี่เหมือนมันมีส่วนนอนให้เลย ครับ นะคะ ครบ อ๋ ชุ อ ด โอเคครับ 3 คน ครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศน้ำตกก็ แต่ให้ไปช่วงใส่น้ำตกจะเห็นที่สุดดี เนี่ยครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของที่น้ำตกก้อนะครับงั้นเพื่อนก็ลองมาเที่ยวกันดูเดี๋ยวเราจะไปที่เรือนแพกันต่อเนาะนี่ครับเมื่อกี้ได้ข้อมูลดีๆจากพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับพี่เนาะครับผมงั้นเพื่อนก็มาเที่ยวกันได้นะฮะไปเดี๋ยวจะค่ำซะก่อนเนาะเดี๋ยวจุดหมายต่อไปของเราคือเขาเรียกอะไรครับแก่งก้อพี่อ๋อครับผมนี่ฮะไปเดินทางกลับกันแล้วครับขอบคุณพี่มากนะครับแค่ข้อมูลครับสวัสดีครับ
ว่าตอนนี้เราก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปจุดหมายอีกที่หนึ่งไม่ทันนะครับ ก็ต้องรีบไปกันเวลานี้นะครับเพราะเดี๋ยวขาลงนี่เราต้องไปแวะที่น้ำตกอะไรนะจำชื่อไม่ได้ละตาสะดอเนาะอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ข้างล่างซึ่งก็อยู่ในบริเวณของน้ำตกก้อนี่แหละเพื่อนนะโอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับให้ข้อมูลดีมากเลยเนาะเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ปลาที่ในน้ำเขาเรียกปลาอะไรนะจำชื่อไม่ได้กันอ๋อครับนี่ครับก็เป็นอีกซีซั่นหนึ่งของจังหวัดลำพูนนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครมาเที่ยวลำพูนแล้วอย่าพลาดนะครับต้องมาเที่ยวให้ได้นะครับผมยิงน้ำตกก็นี่จะมีชื่อเสียงนะครับเรื่องของความสวยงามเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับลงไปแล้วนะอาจจะแวะที่น้ำตกตาสะดออีกนิดนึงนะครับผมโอ้นี่ครับเพื่อนโอ้ตรงทางที่ก่อนจะถึงน้ำตกตาสะดอเนี่ยนะไปมีเป็นลานหินเป็นโต๊ะนั่งเนาะมันเป็นโต๊ะให้เราได้นั่งเลยนะตกตาสะดอก็เป็นอยู่ระหว่างทางไปน้ำตกก้อนะครับระหว่างทางเดินนะครับอยู่ในโซนบริเวณเดียวกันนี่แหละครับคือถ้าเดินเข้ามาจะเจอน้ำตกตาสะดอก่อนนะครับลงมาอีก50 เมตรถ้าไปน้ำตกก้อนี่ก็เดินขึ้นไปอีก350 เมตรไม่ไกลนะเพื่อนนะห้ามกระโดดน้ำนะโนจัมปิ้งนะครับนี่ครับอ๋อทางลงเล่นน้ำอยู่ทางนี้เพื่อนนะครับอ๋อตรงนี้เป็นป้ายของน้ำตกนะตาสะดอเนี่ยนะครับโอ้นี่ครับตรงนี้นี่เองเพื่อนนี่ครับนี่ป้ายนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนมาเล่นน้ำกันเจ้าเลยตอนนี้คงจะกลับกันหมดแล้วนะโอ้ตรงนี้ก็สวยกันเพื่อนนะโอ้น้ำเป็นสีฟ้าเลยนะฮะดูฮะตรงนั้นเหมือนเป็นเขาเอาอิฐมาก่อเลยเนาะแต่จริงมันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะเพื่อนนะครับเป็นหินไปชั้นเลยฮะแล้วข้างล่างนี่ก็เป็นสีฟ้าเนี่ยโอ้โหมีปลาตัวใหญ่ด้วยปลาพวงนี่นะฮะข้างล่างอ่ะส่วนโซนเล่นน้ำนี่เป็นเรื่องตรงโน้นเนาะตรงข้างล่างเนาะนะครับตรงนี้สวยสดงดงามเพื่อนนี่ก็มีท่อนไม้ฮะวางพาดอยู่ที่หน้าผาในไหลมาตามน้ำตอนช่วงหน้าฝนหน้าน้ำหลากเนาะแต่นี่สวยครับเพื่อนนะดูสิครับกว้างกว่าข้างบนเนาะเล่นอ่ะก็แต่ว่ามันจะลึกกว่าไงคือลึกมันแบบยาวมากมีสาวแผลใสโอเคครับยังไงลองมาเที่ยวดูนะฮะเพื่อนแบตโทรศัพท์จะหมดครับตอนนี้เป็นเรื่องแล้วฮะแต่น้ำนี่สวยงามมากเพื่อนเป็นสีเขียวอมฟ้านะฟ้าอมเขียวนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจของลำพูนเลยนะเพื่อนแต่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าช่วงหน้าฝนเขาจะปิดนะครับน้ำตกเพราะว่าเป็นน้ำป่าไหลหลากเนาะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนหน้าแรงแบบนี้ก็มาเที่ยวกันได้นะครับโอเคครับสุดท้ายไปที่น้ำตกตาสะดอนะครับที่บริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับแรงเลยนะก็จะได้เห็น2น้ำตกนะครับมีน้ำตกก้อแล้วก็น้ำตกตาสะดอที่เพื่อนได้เห็นเนี่ยนะครับขอบคุณเพื่อนมากๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มล้านนาพาเที่ยวนะครับก็ได้ยินเสียงน้ำตกเนาะเดี๋ยวเย็นสบายสไตล์ธรรมชาติแล้วก็ได้ยินเสียงจักรจั่นด้วยนะฮะร้องดังวี่อยู่ด้านบนนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ